การติดตั้งจานดาวเทียมนะครับก่อนอื่นตอนเข้าเมนูนะครับให้ใส่รหัสบางเครื่องก็จะเป็น0 4ตัวนะครับบางเครื่องก็จะเป็น1 2 3 4นะครับครับผมสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาในส่วนของจานดาวเทียม PSI นะครับตัวนี้จะเป็นจาน KU band นะครับซึ่งไม่มีสัญญาณนะครับขึ้นจอมืดนะครับวันนี้ผมก็จะพามาแก้ไขวิธีนี้โดยง่ายกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับไปซื้อหัว LNB นะครับที่เป็นของ Universal นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ PSI ก็ได้นะครับหรือเป็นของค่ายอื่นก็ได้นะครับอย่างของผมนี่จะใช้ของ IPM นะครับเป็น IPM นะครับเป็น Universal นะครับก็ได้มาในราคา200 กว่าบาทนะครับซึ่งแถวนี้มันค่อนข้างหาซื้อยากนะครับก็เอามาก็ให้ทำการเปลี่ยนนะครับถอดหัวเดิมออกแล้วก็ให้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแทนที่นะครับโดยที่ตำแหน่งแล้วก็องศาก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ต้องการปรับหน้าจานแต่อย่างใดนะครับก็เปลี่ยนหัวเข้าไปที่เดิมนะครับจากนั้นนะครับให้เรามาที่เครื่องรับนะครับสังเกตดูนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องรับนะครับของผมนะครับเป็น PSI S2 นะครับก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเข้าไปตั้งค่านะครับในปุ่มเมนูตั้งค่านะครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับก็พยายามดูนิดนึงนะครับเข้าปุ่มเมนูนะครับไปที่นะครับการติดตั้งจานดาวเทียมนะครับก่อนอื่นตอนเข้าเมนูนะครับให้ใส่รหัสบางเครื่องก็จะเป็น0 4ตัวนะครับบางเครื่องก็จะเป็น1 2 3 4นะครับเครื่องนี้จะเป็น0 4ตัวนะครับเข้ามาแล้วนะครับใช้รีโมทนะครับเลื่อนมาที่การติดตั้งดาวเทียมนะครับการติดตั้งดาวเทียมนะครับกดโอเคเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นดาวเทียมนะครับสังเกตดูจะมี2ดวงก็คืออันเดิมนะครับไทยคม KU กับไทยคม 6C นะครับผม2นะครับให้เราเข้ามาที่หน้าการติดตั้งดาวเทียมนะครับแล้วก็ให้เราติ๊กนะครับชื่อดาวเทียมไทยคม KU band นะครับแล้วก็ให้เราเลื่อนขวามาทางนี้นะครับนี่นะครับจากเดิมนะครับมันจะเป็นเดี๋ยวนะอาจจะเป็นพวก5150หรืออะไรอย่างนี้นะครับให้เราเลื่อนขวานะครับเลื่อนขวานะครับเนี่ยครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเลื่อนให้เป็นUniversal นะครับนี่นะครับ Universal นะครับสังเกตดูพอเลื่อนเสร็จนะครับสัญญาณนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับซึ่งจากเดิมนะครับมันจะเป็นรหัสความถี่อะไรก็ช่างนะครับมันจะไม่มีสัญญาณนะครับตรงนี้นะครับให้เราเปลี่ยนความถี่ LNB นะครับข้างบนนะครับโดยการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับจนเห็นเป็น Universal นะครับ9750-10600นะครับส่วนอื่นตรงนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรมันนะครับก็เป็นปกติเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต3 22K ก็เปิดปกตินะครับไม่ต้องปิดมันนะครับ LNB Power อัตโนมัตินะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับก็ให้เรากดออกมาแล้วก็กดตกลงนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วกดออกนะครับจากนั้นนะครับให้เราปิดเครื่องนะครับถ้าเครื่องไหนที่ยังไม่เคยอัปเดตนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องมาใหม่นะครับระบบก็จะทำการอัปเดตนะครับแบบนี้นะครับก็รอให้ระบบอัปเดตให้เสร็จสิ้นนะครับมันก็จะทำการรีบูตเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องรับ PSI SD นะครับ S2 นะครับนี่ครับ
เป็น2ดิจิตอลนะครับนะครับตอนนี้ก็มันจะกำลังบันทึกข้อมูลนะครับก็จะมีโลโก้นะครับตัวนี้ขึ้นมานะครับตัวนี้ถือว่าเป็นโลโก้ตัวล่าสุดนะครับของทาง PSI นะครับเย็นเร็วเย็นนาน1,000,000%นะครับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับก็ทุกช่องก็เห็นหมดนะครับนี่นะครับจากการที่ PSI นะครับเปลี่ยนดาวเทียมนะครับทำให้คลื่นความถี่ต่างๆที่เจ้าตัว LNB ตัวเก่ามันเคยรับได้มันก็หายไปหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับพวกช่องต่างๆก็ยังมีนะครับหลายๆช่องนะครับก็ฝากกันไว้นะครับในส่วนของดาวเทียมนะครับที่มีปัญหากันนะครับถ้าเป็นกรณีนะครับกรณีที่เครื่องนะครับเปิดขึ้นมานะครับโลโก้ไม่ขึ้นเป็น PSI นะครับอันนี้นะครับวิธีหนึ่งก็คือให้เราเอาเครื่องนะครับเจ้าตัวกล่องตัวนี้นะครับกล่องรับสัญญาณนะครับให้เราเครื่องนะครับเครื่องรับนะครับตัวนี้นะครับก็คือกล่องตัวรับนะครับถอดจากเครื่องเรานะครับไปให้เครื่องของเพื่อนบ้านหรือเครื่องของใครก็ได้ที่เขารับชมได้นะครับให้มันอัปเดตให้เรานะครับให้มันอัปเดตซอฟต์แวร์ลงไปนะครับอัปเดตพอเป็นหน้า PSI แบบนี้แล้วนะครับอัปเดตมาปุ๊บโลโก้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็ให้เราทำการตั้งค่านะครับเหมือนที่ตั้งค่าดูเมื่อเบื้องต้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับให้เราไปที่ตั้งค่าดาวเทียมนะครับติดตั้งดาวเทียมนะครับนี่นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับตามนี้นะครับตั้งค่าเสร็จก็จะมีสัญญาณนะครับนี่ถ้าบางคนนะครับตั้งค่าเสร็จไม่มีสัญญาณนะครับให้ท่านลองไปปรับที่หัว LNB ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับบางทีหัว LNB ของท่านอาจจะไม่ได้ตำแหน่งนะครับอาจจะมีการติดตั้งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับก็ให้ดูสัญญาณตรงนี้เป็นหลักนะครับพอมีสัญญาณเสร็จแล้วก็ให้ทำการปิดเครื่องถอดปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องมาใหม่นะครับมันก็จะ OTA ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะสามารถดูได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะกดออกให้ดูนะครับหลังจากอัปเดตเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับนี่นะครับก็ออกมานะครับก็จริงๆก็เห็นทุกช่องเลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับเครื่องอาจจะช้านิดนึงนะครับโอเคนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับในส่วนของ PSI นะครับที่มีปัญหาในส่วนของจอดำนะครับไม่มีสัญญาณนะครับก็แก้ไขได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ติดขัดปัญหานะครับก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นความรู้ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ